นี้เราลองมาดูบริการใหม่นะครับลองดูเวเตอร์เรดาร์ฝนนี่ครับจะบอกได้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับถ้ากดตำแหน่งปัจจุบันนี่จะบอกนะครับไม่มีฝนโอเคอีก15 นาทีไม่มี30 นาทีไม่มีครับก็ดูบนแผนที่นะครับก็จะเห็นเมฆที่เห็นสีนี่ก็อย่างเงี้ยฝนตกนะครับก็ไม่เชื่อกดดูกล้องได้นี่นะครับกล้องทางหลวงนะครับก็จะมีชั้นข้อมูลต่างๆนะครับที่จะเปิดปิดได้นะครับดูเรดาร์ลมพายุก็มีนะพายุก็คือกดตรงปุ่มนี้นะครับนี่ดูอะไรดีดอลฟินโอ้โหหมุนเลยนะครับก็อยู่ในทะเลนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับลองดูเวเตอร์ครับ